ค่ะยายยายไม่ยายหรือเปล่าคะพี่ป๊อปเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามน้องคริสด้วยนะคะ กดปุ่มแดงตรงนี้ กดกระดิ่งตรงนี้ ขอบคุณค่ะควีนดูอะไรอยู่อ่ะขอยายดูด้วยคนนะ ได้สิคะยายกินขนมไหมคะ ขนมเหรอดีค่ะยายเดี๋ยวยายมาขอกินด้วยเห็นไหมกินกับตะเกียบเนี่ยมือไม่เลอะดีไหมต้นเคล็ดลับที่หนึ่งใช้ตะเกียบหยิบขนมกินเพื่อไม่ให้มือเลอะควีนมันหมดแล้วว่ะยังมีอีกไหมอ่ะหกใส่เต็มหน้ายายมาเอามานี่เดี๋ยวหนูทำให้ดูนี่ค่ะยายดูนี่นะคะเดี๋ยวทำอะไรให้ดูแล้วก็ยายก็จะทำแบบนี้ว้าวเคล็ดลับที่2ตัดมุมก้นถุงเพื่อกินขนมที่ค้างอยู่ที่ก้นถุงให้หมดเกลี้ยงนี่ควีนจะดูโทรศัพท์ว่าจะกินขนมกันแน่เนี่ยสองอย่างมานี่ทำอะไรให้ดูเคล็ดลับที่3พับมุมที่ก้นถุงทั้ง2ด้านเข้าข้างในเพื่อที่จะให้วางถุงขนมบนโต๊ะได้หิวจังว้าวยายทำไงอยู่คะฉันหิวยายค่ะกินด้วยสิคะก็ไปเอาชามกับช้อนในครัวมาก่อนสิไม่ยากต้องกินยากขนาดนั้นหรอยังคืนช้ำค่ะยายขอบคุณนะคะไปรักอีกเคล็ดลับที่4ถ้าเพื่อนๆไม่มีชามกับช้อนสำหรับกินคอนเฟลกแค่
ค่ตัดห่อคอร์นเฟลกครึ่งหนึ่งเติมนมแล้วกินได้เลยค่ะ โอ้ยขนมหกมาเลยหนังอะไรเนี่ยน่ากลัวชะมัดเลยหกหมดเลยเนี่ยขนมโอ้ยโอ้ย ยายขนมอะไรเนี่ยหกรสเธอหมดเลย ยายดูหนังผีอยู่เหรอคะ มันน่ากลัวมากเลยเนี่ย งั้นเดี๋ยวหนูขอดูด้วยนะคะเลยดีกว่า ทำอะไรอ่ะ เอามา ควีนเท่อะไม่ต้องกลัวหกด้วย ใช่ค่ะ ก็เวลาเรากลัวอ๊ะนี่ เท่มากนะควีนคิดได้ไงเนี่ยเราเยี่ยมมากเลยอะว้าว ตัวอะไรอ่ะโอ้น่ากลัวมากเลยอะค่ะยายเคล็ดลับที่ 5 แปะห่อขนมไว้กับตัว เวลาดูหนังสยองขวัญจะได้ไม่ตกใจจนทำขนมหก Go Green Girl อ่ะเย็บ โอ้ มานี่เอามานี่มาเดี๋ยวยายจะทำอะไรให้ดูว้าว ขอบคุณค่ะยาย ง่ายขึ้นไหมโอเคอ่ะรับไปจ้ะ โอ้โห ไม่เอาจ้ะยายอิ่มมาก เคล็ดลับที่ 6 ใส่กระดาษลงไปในกระป๋องพิงโก้เมื่อเราดึงกระดาษออกมาพิงโก้ก็จะออกมาพร้อมกับกระดาษด้วย บะหมี่เกาหลีของโปรดเราเลย ว้าว อืม อืม ยายคะ ยายทำอะไรอะคะ นั่นยายหรือเปล่าอะคะ ยาย ยาย นั่นยายหรือเปล่าคะ ยาย ยายนั่นยายหรือเปล่าคะ พี่ป๊อป บอกอะไรของควีนอะอืม ยายคะน้องควีนว่ายายต้องหาอะไรแบบนี้เพื่อที่จะมาป้องกันหน้าของยายไม่ให้เลอะนะคะ มา เดี๋ยวน้องควีนกินให้ดู ย่อยหมดแล้วอะ แล้วคิดว่ามันไม่เยอะกัน
อโทษนะคะเพื่อนๆเคล็ดลับสุดท้ายไม่เวิร์กเพื่อนๆอยากให้เราทำเคล็ดลับอะไรในครั้งต่อไปอย่าลืมคอมเมนต์บอกน้องควีนหน่อยนะคะสำหรับวันนี้น้องควีนขอตัวลาไปกันค่ะบ๊ายบายนี่คุณบิ๊กควีนบายอ้อเพื่อนๆอยากกินขนมกรุบกรอบเยอะเกินไปนะคะเดี๋ยวจะอ้วนกินแล้วต้องออกกำลังกายด้วยนะคะแบบนี้กินง่ายกว่าเยอะ